นางยักษ์ร้ายอยากได้ท้าวพรหมทัตมาเป็นผัวจนโอรสน้อยลักษณะวงศ์ต้องพัดภาคจากพ่อแม่และมีหญิงงามที่เกิดจากดอกบัวจนได้ฤาษีชุบเลี้ยงตัวจนเติบใหญ่เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะนานมาแล้วณเมืองพาราณสีปกครองโดยท้าวพรหมทัตและมีมเหสีชื่อนางสุวรรณอัมพาทั้งสองมีโอรสรูปงามนามว่าลักษณะวงศ์เมื่อพระโอรสอายุได้8 ขวบท้าวพรหมทัตก็เกิดอยากจะพาโอรสและมเหสีเนี่ยออกไปเที่ยวชมป่าเขานะคะเมื่อออกเดินทางมาแล้วทั้งสามเนี่ยก็ชมนกชมไม้อย่างมีความสุขป่าเขาสวยงดงามตะการตาซึ่งในป่าลึกเนี่ยมีนางยักษ์ตนหนึ่งเป็นม่ายผัวตายได้ไม่นานนางเนี่ยก็ออกเดินทางหาอาหารจนกระทั่งมาเห็นขบวนเสด็จประพาสป่าของท้าวพรหมทัตก็คิดอยากจะจับมากินเป็นอาหารแต่พอมองเข้าไปใกล้ๆก็พบกับท้าวพรหมทัตซึ่งก็รูปงามนางก็รู้สึกหลงรักและนางยักษ์เนี่ยก็อยากได้ท้าวพรหมทัตมาเป็นผัวนะคะนางยักษ์เนี่ยจึงแปลงกายเป็นกวางทองเพื่อออกไปหลอกล่อท้าวพรหมทัตและเมื่อท้าวพรหมทัตเห็นกวางทองก็รู้สึกแปลกใจและอยากได้นะคะจึงขี่ม้าตามกวางทองออกไปเมื่อท้าวพรหมทัตขี่ม้าออกมาไกลจากขบวนเสด็จกวางทองเนี่ยก็กลายร่างกลับเป็นยักษ์ดังเดิมท้าวพรหมทัตตกใจและกลัวมากๆขณะนั้นนางยักษ์ก็พูดใส่ความว่าร้ายนางสุวรรณอัมพาว่ามเหสีของท่านนั่นแหละเป็นคนใช้ให้ข้าปลอมเป็นกวางทองและหลอกล่อท่านมาให้ยักษ์กินทุกคนคิดว่าท้าวพรหมทัตจะเชื่อไหมคะนางยักษ์มาจากไหนก็ไม่รู้มาบอกแบบนี้แต่ปรากฏว่าท้าวพรหมทัตก็เชื่อนะคะแล้วก็โกรธมากๆเลยแต่ด้วยความตกใจเนี่ยก็สลบไปเมื่อท้าวพรหมทัตเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วนางยักษ์ก็จึงแต่งกายเป็นสาวงามนะคะสวยงามแบบหยดย้อยเพื่อที่จะให้ท้าวพรหมทัตเนี่ยมันลุ่มหลงตัวเองและเมื่อท้าวพรหมทัตฟื้นขึ้นก็ได้พบเห็นหญิงงามก็ประหลาดใจนะคะงงใครไม่งงบ้างอะเมื่อกี้จะถูกยักษ์จับกินอยู่แล้วและก็ได้ถามไถ่นะคะว่านางเป็นใครมาจากไหนทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วนางยักษ์หายไปไหนนางยักษ์ที่แปลงกายเป็นหญิงงามเนี่ยก็โกหกว่านางเนี่ยเกิดในดอกไม้และอาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพังและเดินออกมาหาอาหารซึ่งก็ได้พบเห็นกับนางยักษ์ที่กำลังจะทำร้ายท้าวพรหมทัตอยู่นางจึงได้ช่วยไว้ใครมันจะเชื่อแต่ท้าวพรหมทัตเนี่ยเชื่อค่ะเชื่อนางยักษ์เลยแล้วก็ซึ้งน้ำใจที่นางยักษ์ช่วยเอาไว้ด้วยแถมยังรู้สึกหลงรักด้วยท้าวพรหมทัตเนี่ยจึงพานางยักษ์ที่จำแรงกายเป็นสาวงามเนี่ยกลับไปยังขบวนเสด็จด้วยและก็โกรธมเหสีสุวรรณอัมพามากๆที่คิดจะฆ่าตนด้วยความโกรธและหลงเชื่อนางยักษ์ไปแล้วท้าวพรหมทัตเนี่ยจึงสั่งให้ทหารจับนางสุวรรณอัมพาไปประหารชีวิตมเหสีสุวรรณอัมพาก็ได้อธิบายนะคะว่านางเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนางถูกใส่ร้ายแล้วนางเนี่ยจะไปรู้จักกับนางยักษ์ได้ยังไงคะอยู่แต่ในวังแต่ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็ไม่เชื่อและไม่ยอมฟังเลยนะคะเมียตัวเองก็ไม่เชื่อเนาะและเมื่อเพชฌฆาตพานางสุวรรณอัมพาไปประหารพระโอรสน้อยเนี่ยก็วิ่งร้องไห้ตามมาเพื่ออ้อนวอนและกอดแม่ไว้ไม่ยอมให้เพชฌฆาตเนี่ยประหารเลยนะคะทางด้านเพชฌฆาตก็รู้สึกเห็นใจและไปบอกกับท้าวพรหมทัตว่าโอรสน้อยเนี่ยกอดกับมเหสีแน่นเลยถ้าจะประหารเนี่ยโอรสต้องโดนไปด้วยแน่ๆทำยังไงดีท้าวพรหมทัตที่ตอนนี้ก็โกรธมากๆก็เลยบอกเพชฌฆาตไปว่าถ้าลูกมันจะเลวเหมือนแม่ก็ฆ่าให้ตายไปด้วยกันเลยเพชฌฆาตรับคำสั่งและกำลังจะประหารแต่ก็สงสารโอรสน้อยและมเหสีจึงได้ปล่อยตัวทั้งสองไปและเก็บความลับนี้ไว้ส่วนทางด้านท้าวพรหมทัตก็ได้เดินทางเข้าวังพร้อมกับนางยักษ์และถูกนางยักษ์เนี่ยทำเสน่ห์เล่ห์กลให้ท้าวพรหมทัตรักนางมากขึ้นและแต่งตั้งนางขึ้นเป็นมเหสีพร้อมอยู่ร่วมกันในวังอย่างมีความสุขและได้มีพระราชธิดาร่วมกันนามว่านางทัตโกสุมซึ่งในวังเนี่ยก็มีเหล่านางกำนันข้ารับใช้หายไปบ้างหนีออกไปบ้างซึ่งจริงๆแล้วนางยักษ์เนี่ยแ
อบจับคนเหล่านั้นกินเป็นอาหารนะคะ ทางด้านนางสุวรรณอัมพากับโอรสลักษณะวงศ์ต้องระเหเล่ร่อนในป่าอย่างน่าสงสาร เมื่อเดินทางมากลางป่าได้นานถึง3 เดือน วันหนึ่งเดินทางมาถึงริมสระน้ำจึงหยุดพักและทั้งคู่ก็นอนหลับไปนะคะ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีท้าววิรุมาศยักษ์ผู้ครองเมืองมยุรามาพบเห็นนางสุวรรณอัมพาที่แสนจะงดงามนอนหลับอยู่ก็รู้สึกหลงรักและอยากได้เป็นเมียนะคะทำไมยักษ์2 ตัวไม่มาเจอกันก่อนเนาะจะได้ไม่สร้างความวุ่นวายให้ครอบครัวคนอื่นท้าววิรุมาศจึงได้ลักพาตัวนางไปยังเมืองมยุราและระหว่างทางนางสุวรรณอัมพาก็ตื่นขึ้นพอดีและนางก็ต้องตกใจที่เห็นยักษ์ตัวใหญ่นั่งเฝ้านางอยู่ท้าววิรุมาศเนี่ยจึงบอกนางสุวรรณอัมพาว่าไม่ต้องกลัวจะไม่ทำร้ายนางและอยากพาตัวนางกลับไปอยู่วังด้วยนางสุวรรณอัมพาปฏิเสธและขอให้ยักษ์ปล่อยตัวไปท้าววิรุมาศก็ไม่ยอมนะคะบอกว่าจะยอมหรือไม่ยอมก็ช่างแต่ข้าจะพาเจ้าไปนางสุวรรณอัมพาจึงไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะคะจิตใจก็เป็นห่วงลูกน้อยที่นอนอยู่ในป่าเพียงลำพังแต่ก็กลัวว่ายักษ์จะฆ่าลูกนางด้วยนางจึงยอมไปด้วยนะคะซึ่งก่อนจะออกเดินทางต่อนางสุวรรณอัมพาเนี่ยก็พบเห็นลิงตัวหนึ่งกำลังปีนต้นไม้อยู่นางจึงออกอุบายว่าขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนจะได้สดชื่นแล้วค่อยเดินทางกันต่อท้าววิรุมาศก็ยอมและปล่อยให้นางเดินไปในแม่น้ำนะคะนางสุวรรณอัมพาจึงได้ฝากสบายไว้ที่ลิงไว้ให้ลักษณะวงศ์เพื่อบอกทางนะคะและนางก็ถูกยักษ์พาตัวไปยังเมืองมยุราท้าววิรุมาศพยายามเล้าโลมให้นางเนี่ยมาเป็นมเหสีของตนนะคะแต่นางไม่ยินยอมและอธิษฐานขอให้ความซื่อสัตย์ต่อสามีช่วยป้องกันนางให้พ้นจากการล่วงเกินของยักษ์และเมื่อนางยืนยันว่าจะไม่ยอมท้าววิรุมาศเนี่ยก็หินใจและเปลี่ยนใจเลี้ยงดูนางอย่างยกย่องและไม่แตะต้องนางอีกเลยให้นางอยู่อาศัยในเมืองอย่างสุขสบายตัดมาทางของลักษณะวงศ์ที่ตื่นขึ้นมาไม่เห็นแม่เนี่ยก็ร้องไห้เสียใจเดินทางไปคนเดียวตามหาแม่ยังไงก็ไม่พบเล่ร่อนเพียงลำพังอยู่หลายวันจนเดินทางมาถึงอาสมของฤาษีและก็พบเข้ากับนางทิพย์เกษรซึ่งก็มีหน้าตาน่ารักมากๆทั้งสองเนี่ยคุยกันอยู่พักใหญ่และได้วิ่งเล่นด้วยกันก็ได้รู้ว่านางทิพย์เกษรนั้นถูกเลี้ยงดูจากฤาษีซึ่งนางทิพย์เกษรนั้นเกิดมาจากดอกบัวและฤาษีมหาเมฆได้พบเข้าจึงเก็บนางมาเลี้ยงดูเป็นหลานนางทิพย์เกษรเนี่ยก็พาลักษณะวงศ์เนี่ยไปพบกับฤาษีและเมื่อฤาษีทราบความจริงทั้งหมดแล้วลักษณะวงศ์ก็ได้ฝากตัวเล่าเรียนวิชากับพระฤาษีเพื่อที่จะได้ออกไปช่วยเหลือพ่อแม่ซึ่งเวลาก็ผ่านไปเด็กทั้งสองที่เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อโตขึ้นก็ได้รู้สึกรักและผูกพันกันมากๆจนเกิดเป็นความรักแบบหนุ่มสาวและเมื่อฝึกวิชาจนสำเร็จแล้วลักษณะวงศ์ก็ต้องการที่จะออกไปช่วยเหลือแม่ของตนและลาพระฤาษีพร้อมทั้งได้ฝากให้พระฤาษีนั้นช่วยดูแลนางทิพย์เกษรหญิงที่ตนรักและสัญญาว่าเมื่อพบแม่แล้วจะกลับมารับนางทิพย์เกษรไปครองคู่อยู่ด้วยกันทั้งสองล่ำลากันด้วยความเสียใจก่อนลักษณะวงศ์จะออกเดินทางพระฤาษีจึงได้เนรมิตม้านิลพานชีให้เป็นพาหนะและมอบพระขันให้เป็นอาวุธและได้ออกเดินทางไปเมื่อเดินทางมาสักพักลักษณะวงศ์ก็พบกับลิงที่นางสุวรรณอัมพาเนี่ยฝากผ้าสบายเอาไว้นะคะเมื่อเห็นผ้าสบายนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นของแม่แน่ๆลักษณะวงศ์เนี่ยจึงได้เดินทางต่อไปจนไปถึงเมืองมยุราและก็ได้ปลอมตัวเป็นนักบวชเพื่อเข้าไปสืบถามหาความจริงเมื่อทราบแน่ชัดแล้วว่านางสุวรรณอัมพาเนี่ยอยู่ในเมืองนี้จริงๆจึงได้ลอบเข้าไปหาแม่ในวังและเมื่อนางสุวรรณอัมพาพบกับโอรสก็ดีใจมากๆทั้งสองจึงพากันหนีออกมาแต่ระหว่างนั้นท้าววิรุมาศมาพบพอดีจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นนะคะการต่อสู้เนี่ยดุเดือดมากๆแต่ท้าววิรุมาศเนี่ยก็สู้ลักษณะวงศ์ไม่ได้นะคะท้าววิรุมาศโกรธมากๆจึงพลาดท่าเสียทีถูกลักษณะวงศ์แทงเข้าหัวใจ
แล้วตายในทันทีเลยล่ะค่ะทุกคนก่อนจะออกจากเมืองชาวมายุราเห็นว่าท้าววิรุมาเนี่ยตายแล้วจึงขอให้ลักษณะวงศ์และนางสุวรรณอัมพาอยู่ครองเมืองมายุราต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายทั้งสองจึงตกลงและได้พักที่เมืองมายุราคืนนั้นเนี่ยลักษณะวงศ์ก็ฝันถึงนางทิพย์เกษรนะคะนางนั่งร้องไห้อยู่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยจึงได้ลาแม่น่ะจะไปรับนางทิพย์เกษรมาอยู่ด้วยกันแต่แม่ขอร้องให้ไปช่วยบิดาซึ่งถูกนางยักษ์เนี่ยทำเสน่ห์กลัวว่านางยักษ์เนี่ยจะทำอันตรายต่อท้าวพรหมทัตซึ่งลักษณะวงศ์ก็ไม่มีทางเลือกนะคะเพราะเป็นห่วงพ่อแถมนางทิพย์เกษรก็ยังอยู่กับฤาษีซึ่งจะไม่น่ามีอันตรายอะไรลักษณะวงศ์จึงได้ยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสีทางด้านท้าวพรหมทัตที่ตอนนี้ก็เริ่มป่วยเพราะถูกนางยักษ์ทำเสน่ห์ใส่เมื่อรู้ว่ามีกองทัพมาจากเมืองมยุราก็รู้สึกเป็นกังวลมากเพราะตนนั้นออกไปรบไม่ได้นางยักษ์เนี่ยจึงอาสาออกไปรบแทนซึ่งนางเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นท้าวพรหมทัตและเมื่อขบวนทัพของนางยักษ์มาถึงลักษณะวงศ์ก็รู้ทันทีว่าเป็นนางยักษ์ปลอมตัวมาแน่ๆและได้ต่อสู้กันไปสักพักลักษณะวงศ์ก็จับนางยักษ์ได้และได้ฆ่านางยักษ์ตายไปและก็ได้เข้าวังไปหาท้าวพรหมทัตเมื่อนางยักษ์ตายมนต์เสน่ห์ของนางยักษ์ก็เสื่อมไปเมื่อท้าวพรหมทัตรู้ความจริงก็ขอยอมแพ้และดีใจที่ลูกกับเมียยังมีชีวิตอยู่พร้อมเดินทางไปรับนางสุวรรณอัมพากลับเมืองมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะทุกคนยังไม่ลืมใช่ไหมว่ายังมีนางทิพย์เกษรที่รอคอยลักษณะวงศ์มารับอยู่หลังจากกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วลักษณะวงศ์จึงขอลาพ่อกับแม่ไปรับนางทิพย์เกษรมาอยู่ด้วยซึ่งทางด้านนางทิพย์เกษรที่รอคอยลักษณะวงศ์อยู่ที่อาสมของพระฤาษีเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานจนพระฤาษีเนี่ยตายนะคะนางทิพย์เกษรก็เศร้าโศกเสียใจมากเพราะไม่เหลือใครแล้วแถมลักษณะวงศ์ก็ยังไม่กลับมาสักทีนางจึงคิดจะฆ่าตัวตายขณะนั้นก็มีกินนรีทั้ง5 ตนบินผ่านมาพอดีเห็นเหตุการณ์จึงได้ห้ามไว้และได้เข้ามาถามไถ่นางทิพย์เกษรว่าเกิดอะไรขึ้นจนได้ทราบเรื่องทั้งหมดและก็สงสารนางกินนรีจึงชวนนางทิพย์เกษรไปอยู่ด้วยในถ้ำสุรการที่เขามณีและคอยผัดเปลี่ยนเวรกันมาคอยลักษณะวงศ์กลัวว่าลักษณะวงศ์กลับมาแล้วจะไม่พบใครเมื่อลักษณะวงศ์เดินทางมาถึงอาสมของพระฤาษีก็ไม่พบนางทิพย์เกษรนะคะแต่พบกับนางกินนรี1 ตนและได้เข้าไปถามแล้วก็ทราบว่านางทิพย์เกษรได้ไปอาศัยอยู่กับกินนรีทั้ง5ที่ถ้ำสุรการจึงขอให้นางกินนรีพาตนไปหานางทิพย์เกษรเมื่อไปถึงถ้ำสุรการลักษณะวงศ์ก็ได้พบกับนางทิพย์เกษรเมื่อทั้งคู่พบกันก็ดีใจมากๆและได้อยู่กินร่วมกันในถ้ำสุรการอย่างมีความสุขพร้อมทั้งได้นางกินนรีทั้ง5เป็นชายาด้วยทุกคนอย่าเพิ่งอีหยังว่านะคะตามสูตรวรรณคดีไทยส่วนใหญ่พระเอกเนี่ยก็จะผ่านผู้หญิงหลายคนคือมันเหมือนยุคสมัยนั้นนะเนาะใจเย็นๆยังไม่จบนะคะจริงๆแล้วตามบทประพันธ์เนี่ยก่อนจะมาถึงถ้ำนี้เหมือนว่าจะได้นางกินนรีที่พามาเนี่ยก่อนด้วยนะคะและเมื่อเวลาผ่านไปลักษณะวงศ์จึงจะพานางทิพย์เกษรกลับไปยังเมืองพาราณสีและได้ชักชวนกินนรีทั้ง5ไปอยู่ในวังด้วยแต่กินนรีทั้ง5ปฏิเสธเนื่องจากกลัวว่าการไปอยู่กับมนุษย์มากมายกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยลักษณะวงศ์พร้อมกับนางทิพย์เกษรจึงล่ำลานางกินนรีแล้วเดินทางกลับวังซึ่งตอนนี้นางทิพย์เกษรก็ได้ตั้งครรภ์ด้วยนะคะแต่ยังไม่มีใครทราบเมื่อเดินทางมาในป่าได้หลายวันคืนนั้นทั้งสองก็นอนหลับไปด้วยความเหนื่อยขณะนั้นมีวิชาธรชื่อมหิงสาเหาะผ่านมาพอดีและได้เห็นความงดงามของนางทิพย์เกษรก็รู้สึกหลงรักจึงได้สะกดให้ลักษณะวงศ์หลับลึกแล้วจึงอุ้มนางทิพย์เกษรหนีไประหว่างทางก็ได้มาพบกับวิชาธรอีกตนชื่อจันทาซึ่งเห็นทิพย์เกษรที่หลับอยู่ก็หลงรักและอยากได้เช่นกันจึงได้ต่อสู้แย่งชิงนางและทั้งสองก็ต่อสู้กันจนเสียชีวิตทั้งคู่
และทิ้งให้นางทิพย์เกสรนอนหลับอยู่กลางป่าจนรุ่งเช้าเมื่อนางทิพย์เกสรตื่นขึ้นก็ตกใจเห็นร่างของวิชาธรทั้งสองนอนตายอยู่นางจึงรีบเดินหนีไปหวังจะตามหาสามีนางทิพย์เกสรต้องเดินในป่าตามลำพังและพัดพรากจากคนรักอีกแล้วนะทุกคนน่าสงสารจริงๆเอาล่ะถึงจังหวะของตัวแสดงหลักที่มีทุกเรื่องของวรรณคดีต้องออกมาช่วยนางเอกแล้วเทวดาที่สถิตอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เห็นนางทิพย์เกสรก็สงสารจึงแปลงกายเป็นพราหมณ์และได้มอบแหวนวิเศษให้พร้อมทั้งบอกว่าถ้าใส่นิ้วก้อยจะกลายร่างเป็นชายและถ้าใส่นิ้วนางจะกลับกลายเป็นหญิงดังเดิมนางทิพย์เกสรจึงแปลงกายเป็นพราหมณ์ชื่อพราหมณ์เกสรเหตุที่เทวดาให้แหวนจำแรงกายเพราะเห็นว่านางนั้นมีรูปโฉมงดงามหากเดินอยู่กลางป่าเพียงลำพังอาจจะเป็นอันตรายได้นี่ขนาดมากับสามียังถูกลักพาตัวมาได้เลยแล้วเทวดาที่แปลงกายเป็นพราหมณ์ก็ชี้ทางให้นางเดินไปทางทิศเฉียงอุดรบูรพาแล้วจะพบกับสามีนางขอบคุณพราหมณ์และได้เดินจากไปตัดมาทางด้านลักษณะวงศ์บ้างนะคะเมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่พบนางทิพย์เกสรก็ตกใจเดินตามหานางทั่วทั้งป่าตามหายังไงก็ตามหาไม่พบจนเดินทางมาถึงเมืองยุบลซึ่งเมืองนี้ก็มีท้าวกฎสุริการเป็นเจ้าผู้ครองเมืองมีมเหสีชื่อนางมณีอัมพรและมีธิดาชื่อนางยี่สุนลักษณะวงศ์ได้เข้าเฝ้าท้าวกฎสุริการเพื่อขอพักที่เมืองนี้และได้พบกับนางยี่สุนก็เกิดหลงรักทั้งสองต่างมีใจรักใคร่กันคืนหนึ่งลักษณะวงศ์จึงลักลอบเข้าไปหานางยี่สุนในห้องและได้นางเป็นเมียสรุปแล้วตามหาเมียหรือหาเมียเพิ่มกันแน่และเมื่อท้าวกฎสุริการทราบเรื่องก็พาทหารมาล้อมหมายจะฆ่าให้ตายแต่ถูกลักษณะวงศ์แผลงสอนเป็นพญานาควิ่งเข้ารัดทหารและจะพุ่งเข้ารัดท้าวกฎสุริการด้วยนางยี่สุนจึงขอร้องให้ไว้ชีวิตบิดาของตนและท้าวกฎสุริการก็ยอมแพ้และยกนางยี่สุนให้อภิเษกกับลักษณะวงศ์พร้อมกับยกเมืองยุบลให้ปกครองด้วยทางด้านพราหมณ์เกสรเดินทางตามหาลักษณะวงศ์จนถึงเมืองยุบลและได้พบกับพรานป่าพอดีพรานป่าได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองยุบลที่ได้ผู้ปกครองคนใหม่คือพระลักษณะวงศ์และยังอภิเษกกับนางยี่สุนลูกของเจ้าเมืองเดิมด้วยเมื่อพราหมณ์เกสรได้รู้ว่าลักษณะวงศ์ได้นางยี่สุนเป็นชายาก็เศร้าโศกเสียใจและได้ขอให้พรานป่าพาเข้าเฝ้าถวายตัวรับใช้เมื่อไปถึงในวังพระลักษณะวงศ์ได้พบกับพราหมณ์เกสรเป็นครั้งแรกก็ตกตะลึงในความงามนึกสงสัยและประหลาดใจในตัวพราหมณ์ผู้นี้เช่นกันว่ารูปร่างลักษณะเหมือนนางทิพย์เกสรจึงได้รับพราหมณ์เกสรมารับใช้ตนพราหมณ์เกสรได้ถวายงานรับใช้จนทำให้พระลักษณะวงศ์โปรดปรานมากทั้งสองสนิทสนมตัวติดกันอยู่แทบตลอดเวลาพระลักษณะวงศ์โปรดปรานพราหมณ์เกสรมากเสียจนหลงลืมนางสนมนางกำนันหรือแม้แต่นางยี่สุนและแล้วความอดทนอดกลั้นของนางยี่สุนก็ถึงจุดสิ้นสุดนางทนไม่ได้อีกแล้วที่เห็นพระสวามีใจรักใคร่สนิทสนมกับพราหมณ์จนนางเกิดความหึงหวงนางยี่สุนจึงวางแผนใส่ร้ายพราหมณ์เกสรถึง2 ครั้งแต่ก็ไร้ผลสำเร็จจนครั้งที่3นางแซงออกอุบายว่ามีอะไรติดอยู่ที่ผ้าทรงของนางแล้วเรียกให้พราหมณ์เกสรหยิบออกให้พราหมณ์เกสรที่ไม่ทันระวังตัวก็เอื้อมมือไปหยิบผ้าทรงหมายจะหยิบของที่ติดออกให้ปรากฏว่านางยี่สุนกลับร้องกรีดกรายทันทีแล้วปลุกพระลักษณะวงศ์ที่บรรทมอยู่จนตื่นจากนั้นก็ฟ้องว่าพราหมณ์เกสรลวนลามนางพระลักษณะวงศ์ก็หลงเชื่อนางยี่สุนนะคะด้วยความโกรธสุดท้ายก็สั่งประหารพราหมณ์เกสรเมื่อประหารพราหมณ์เกสรแล้วปรากฏว่านางกลับคืนร่างกายเป็นผู้หญิงเป็นนางทิพย์เกสรเช่นเดิมพร้อมกับคลอดลูกออกมาคนหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้นางทิพย์เกสรก็ท้องมาโดยตลอดแต่ด้วยอำนาจของแหวนที่จำแรงกายเป็นชายจึงทำให้ไม่มีใครล่วงรู้เมื่อทหารเห็นดังนั้นก็ตกใจแล้วรีบไปแจ้งพระลักษณวงศ์และเมื่อพระลักษณวงศ์ได้ทราบความจริงก็เสียใจมากร้องไห้จนไม่เป็นอันกินอันนอนพระลักษณวงศ์ได้นำโอรสน้อยไปเลี้ยงดูและตั้งชื่อให้ว่าเกสรสุริยวงศ์จากนั้นก็ได้จัดพิธีศพให้นางทิพย์เกสรอย่างยิ่งใหญ่จนถึงวันเผาศพนางทิพย์เกสรก็ได้มีวิญญาณของฤาษีมหาเมฆพระอาจารย์ของพระลักษณวงศ์และนางทิพย์เกสรได้ลงมาเปิดโกฐนำศพของนางทิพย์เกสรไปทำพิธีชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เมื่อพระลักษณวงศ์ทราบว่าศพของนางทิพย์เกสรหายไปก็ให้โหราจารย์ทำนายดูโหราจารย์ก็ทำนายว่ามีผู้นำศพของนางทิพย์เกสรไปทำพิธีชุบชีวิตทำให้พระลักษณวงศ์ดีใจมากๆและคิดจะออกไปตามหานางทิพย์เกสรพระลักษณวงศ์ฝากโอรสน้อยให้นางยี่สุนดูแลแล้วเดินทางออกตามหาทิพย์เกสรสืบเสาะหาทางไปยังอาสมของพระฤาษีมหาเมฆโดยหวังว่าจะได้พบกับนางทิพย์เกสรอีกครั้งเมื่อไปถึงก็พบกับนางกินนารีทั้งห้าที่คอยดูแลนางทิพย์เกสรอยู่ซึ่งหลังจากที่ฤาษีช่วยชุบชีวิตนางทิพย์เกสรเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นนะคะจนกระทั่งพระลักษณวงศ์โผล่เข้ากอดนางทิพย์เกสรด้วยความรักและร้องไห้ขอโทษนางทิพย์เกสรและทันใดนั้นนางทิพย์เกสรก็ฟื้นขึ้นพระลักษณวงศ์รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งพูดขอโทษที่ทำให้นางต้องตายและสัญญาว่าจะอยู่ดูแลนางตลอดไปเมื่อทั้งสองคืนดีกันแล้วทั้งสองก็ล่ำลากินนารีทั้งห้าแล้วออกเดินทางกลับไปยังเมืองยุบลเมื่อมาถึงนางยี่สุนผู้ดูแลโอรสน้อยก็รู้สึกผิดในสิ่งที่ตนได้กระทำไปนางจึงขอโทษและขอให้นางทิพย์เกสรนั้นยกโทษให้ทางด้านนางทิพย์เกสรก็เห็นว่านางยี่สุนนั้นสำนึกผิดจริงๆจึงยอมให้อภัยจากนั้นพระลักษณวงศ์และนางทิพย์เกสรก็ได้ครองราชย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งสองเลี้ยงดูโอรสน้อยเกศสุริยวงศ์ให้เติบโตอย่างมีความสุขก็จบไปแล้วนะคะเรื่องลักษณวงศ์เป็นวรรณคดีของสุนทรภู่ที่แต่งขึ้นมาได้อย่างสนุกสนานเรื่องราวความรักที่พัดภาคสุดจะเข้มข้นถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ